ครับพบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับกับช่อง YouTube 365ศาสตร์เสริมชีวิตช่อง YouTube ดีๆที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธนะครับทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับในช่วงวันที่ 12 ถึง 18 เมษายน 2560 นะครับเรามาดูว่า 7 วันนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้คนเกิดวันพุธจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับต้องบอกว่าท่านที่เกิดวันพุธช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของความสุขนะครับทำอะไรก็ตามจะทำตามใจตัวเองที่เป็นความสุขมากๆนะครับไปสุขกับเพื่อนคนนั้นคนนี้ไปสังคมนะครับต้องออกไปสังคมกับคนที่ท่านรู้สึกว่าไปสนุกสนานไปเฮฮาเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะถ้าท่านที่เป็นวัยรุ่นต้องบอกเลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะไปเล่นน้ำเทศกาลสงกรานต์ตรงไหนมีความสุขไปหมดเลยนะครับแล้วก็ไปแบบหมู่คณะด้วยนะรู้สึกว่าไปแบบหมู่คณะนะครับไปแบบด้วยความโดดเด่นไปด้วยความสุขนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ให้ท่านกอบโกยความสุขเอาไว้เป็นกำลังใจกับตัวเองนะครับดีมากนะครับส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้นะครับเมื่อท่านออกสังคมไปเที่ยวอย่างมีความสุขการเงินก็ต้องระมัดระวังความใช้จ่ายระวังอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่เตือนเลยระวังโดนล้วงกระเป๋าครับระวังเงินหล่นเงินหายหรือโดนล้วงกระเป๋านะเพราะว่าการเงินช่วงนี้ของท่านนั้นนะครับเขาบอกว่าพอไปใช้จ่ายมากๆเข้านะครับมันมี2ประเด็นนะประเด็นนึงคือใช้จ่ายเยอะนะครับโดยขาดความระมัดระวังนะครับแล้วก็ใจใหญ่ใจโตปากไวมือไวนะครับพอปากไวมือไวก็จ่ายก่อนพอจ่ายก่อนบางทีทวงเพื่อนทวงไม่ได้แต่ไปสนุกด้วยกันแล้วแต่ไม่แชร์กันอันนี้ไม่โอนะครับอันที่2ก็คือบางทีพกของไปพกของมีค่าไปนะครับโดนฉกฉวยโดนขโมยอันนี้สำคัญนะครับต้องระมัดระวังยิ่งคนมันเยอะนะครับโอกาสที่จะโดนฉกฉวยโดนขโมยมันมากหรือมันตกมันหล่นหรือไม่ตั้งใจนะครับแล้วมันหล่นหายไปนะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายก็ต้องฝากว่าท่านที่เกิดวันพุธช่วงนี้จะเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ระมัดระวังเรื่องของมีค่าโทรศัพท์มือถือกระเป๋านาฬิกาแหวนเหวินสร้อยเส้ยอะไรเงี้ยนะครับพยายามอย่าใส่ของมีค่าเลยเด็ดขาดนะครับเอาที่สบายใจนะครับแต่ถ้ามีเยอะเกินไปต้องระมัดระวังมากแล้วหายไปมันจะเสียดายนะครับอันนี้ฝากบอกไว้นะครับเรื่องของการงานช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันหยุดงานท่านอาจจะบางท่านอาจจะกลับมาก่อนวันที่18นะครับงานของท่านก็จะเป็นงานที่เป็นงานต่อเนื่องนะครับเป็นงานที่มีความพัวพันของเก่าอยู่นะครับก็ต้องไปทำต่อนะครับแต่สำหรับท่านที่เป็นการหยุดนะครับเลยถึงวันที่18เลยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านเนี่ยนะครับต้องบอกเป็นช่วงที่ท่านอยู่ไม่ติดที่หรอกครับมีกิจกรรมทำนู่นนี่นั่นตลอดเวลานะครับมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวด้วยกิจกรรมกับมิตรสหายเพื่อนนะครับกับลูกน้องกับบริวารอะไรต่างๆนะครับที่อยู่รอบตัวท่านกับลูกหลานของท่านอะไรนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ท่านจะต้องทำต่อเนื่องกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงของความสุขแต่ว่ากิจกรรมที่ท่านทำช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับเรื่องของการพลัดตกหกล้มนะครับขับรถขับราระมัดระวังนะครับหลุมบ่อนะครับเช็คลมยางให้ดีเช็คเบรกให้ดีซะก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปไหนไกลๆนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของความรักช่วงนี้ความรักโอเคครับความรักเป็นรักแห่งการท่องเที่ยวหวือหวากันนะครับเป็นการท่องเที่ยวเลยแหละแต่จะไปเที่ยวในที่รับตานะครับไปกัน2 ต่อ 2อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ก็ดูแล้วกันนะครับถ้ายังเป็นความรักที่ยังแค่คบหาสมาคมกันอยู่นะครับก็ระวังเรื่องของการผิดศีลผิดธรรมกันนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เราตัดสินใจคบกันแล้วอันนั้นก็เอาที่ชอบนะครับเอาที่สบายใจนะครับและสำหรับความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงควรจะพากันไปทำบุญครับทำบุญเข้าวัดนะครับไปฟังธรรมไปทำบุญตามเทศกาลแล้วก็ไปทำอย่างอื่นจะไปเที่ยวกันต่อก็ว่ากันไปนะครับแต่ขอให้ท่านไปทำบุญก่อนจริงๆไม่ว่าจะเป็นความรักแบบคนโสดหรือความรักแบบมีครอบครัวเน้นสำคัญนะครับไปทำบุญนะครับและที่จริงๆทำบุญนะผมขออนุญาตแนะนำเลยนะให้ไปทำบุญแล้วไปนั่งในพระอุโบสถนะครับไปขอพรจากพระประธานในพระอุโบสถไปสัก2 วัดนะครับ2 ถึง 3 วัดจะโอเคมากเลยไปขอพรท่านไปนั่งสงบนั่งสมาธิสัก5 นาทีก็ได้นะครับไปขอพรไปสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเสร็จแล้วค่อยออกมาขอพรนะครับจากท่านเนี่ยสักบทละ5 นาทีอันนี้จะเวิร์กมากเลยนะครับสำหรับเรื่องของความรักนะอธิษฐานจิตดีๆแต่เวลาอธิษฐานจิตเรื่องความรักนั้นอย่าไปผูกสัญญากรรมกันไว้นะครับอย่าไปขอเจอกันทุกภพทุกชาตินะอย่าไม่ต้องไปอะไรที่เอาเป็นว่าอธิษฐานว่าถ้าใช่นะครับบุคคลคนนี้ใช่ก็ขอถ้าเป็นกัลยาณมิตรที่จะมาเกื้อกูลกันในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็ขอให้คบกันตลอดรอดฝั่งยืดยาวนะครับขอให้มาเกื้อกูลกันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ขอให้เราได้พบได้เจอได้เห็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่เพราะเขาไม่ได้มาเกื้อกูลชีวิตเราแต่จะมาเขาเรียกว่าเบียดแล้วมาบั่นทอนชีวิตของเราให้เราเห็นภาพไม่ชัดๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นชีวิตคู่ก็ต้องบอกว่าขอให้การใช้ชีวิตคู่ของเรานั้นเกื้อกูลกันให้เราทั้ง2 คนมีบุญเสมอกันมีศีลเสมอกันมีศรัทธาเสมอกันนะครับจะได้เกื้อกูลกันให้พบเหตุแห่งความเจริญอธิษฐานแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวชีวิตท่านเรื่องความรักจะดีมากๆเลยนะครับ
เรื่องของสุขภาพท่านที่เกิดวันพุธช่วงนี้นะครับสุขภาพนั้นต้องบอกว่าเนื่องจากท่องเที่ยวเยอะเฮฮาเยอะอาจจะอ่อนเพลียเพลียแรงนะครับนอนให้เต็มที่นะครับถ้าไปเที่ยวมาทั้งวันแล้วนอนให้เต็มที่นะครับอย่าฝืนนะครับอย่าตื่นก่อนอย่าฝืนนอนให้เต็มที่แล้วท่านจะได้มีเรี่ยวแรงเที่ยวต่อนะครับเพราะว่าช่วงนี้ท่านจะใช้พลังชีวิตไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ฝากบอกว่าบ่ายเย็นง่วงก็หลับเลยครับอย่าไปรีรออย่าไปล้างรออย่าไปฝืนนะครับสุขภาพช่วงนี้ดูแลเรื่องของการอ่อนเพลียนั่นเองทานของหวานสักนิดนึงทานน้ำหวานแต่ไม่ต้องหวานมากนะครับให้มันเกิดความชื่นอกชื่นใจมันจะมีเรี่ยวมีแรงกลับมานะครับแต่ท่านที่สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วอายุเยอะแล้วนะครับแนะนำให้ระวังเรื่องของโรคหัวใจนะครับเบาหวานนะครับแล้วก็ความดันเล็กน้อยนะครับต้องดูด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนั้นภาพรวมของท่านที่เกิดวันพุธช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงของการเฮฮาสังสรรค์นะครับแต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าอย่าหน้าใหญ่ใจโตกับเพื่อนอย่ากล้าได้กล้าเสียเกินไปเพราะกล้าทีไรมันจะเสียทุกรอบนะครับเพราะว่าความที่เราหน้าใหญ่ใจใหญ่นะครับมือไวใจไวบางทีจ่ายไปแล้วไม่มีการแชร์กลับมาเนี่ยมันจะเปลืองนะครับเที่ยวด้วยกันแชร์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการคนรุ่นไหนก็แล้วแต่อยากกลับบ้านไปสังสรรค์กับแฟมิลี่ครอบครัวญาติพี่น้องก็แชร์กันนะครับอย่าไปออกหน้าออกตาหรือออกตัวเพียงคนเดียวนะครับมันทำให้ท่านเดือดร้อนการเงินได้ค่อนข้างง่ายนะครับมีฝากบอกเอาไว้สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับนี่ก็คือบทวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธช่วงวันที่ 12 ถึง 18 เมษายน 2560 นะครับท่านใดนะครับยังไม่เป็นสมาชิกนะครับรบกวนกดติดตามไว้นะครับที่เครื่องหมายสีแดงนะครับแล้วจะมีรูประฆังขึ้นมาพอมีรูประฆังแล้วกดรูประฆังไว้ด้วยนะครับเวลามีบทวิเคราะห์ดวงชะตาใหม่ๆก็จะเด้งไปเตือนท่านสะดวกเมื่อไหร่ไปชมกันนะครับและท่านใดชอบบทความแบบนี้ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้ามีประโยชน์กับผู้อื่นกดแชร์ให้ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับเทศกาลวันสงกรานต์ 2560 นะครับพบกับผมใหม่ได้ในครั้งหน้าสวัสดีครับ